เรามีบางประเทศนะคะที่เราได้ดุลการค้าเขาอยู่ แปลว่าเราขายของเขามากกว่าเขาขายของเราถ้าลองคิดดูสิคะถ้าเราอยู่ในลักษณะแบบนี้เราจะคุยให้เขาซื้อของเราเพิ่มได้ยังไงเขาก็อยากจะขายของให้เราเพิ่มถูกไหมคะดังนั้นวิธีทำของเราก็คือเราต้องไปหาข้อมูลดูว่าสิ่งที่เราขายไปให้เขาเนี่ยเขาเอาไปทำประโยชน์ต่อเขาเอาไปแปรรูปต่อเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถที่จะส่งออกไปประเทศอื่นได้เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือ plus ที่1ในการทำการค้าคือเราไม่ได้มองแค่จุดสุดท้ายแค่ประเทศที่เราคุยด้วยแต่เรามองว่าเขาไปขายต่อใครได้นี่คือวิธีที่เราทำในเรื่องของการเอาตัวเราเข้าไปอยู่ใน supply chain ของประเทศคู่ค้าของเราเป็นหลักการในการเปลี่ยนคู่ค้าเป็นพันธมิตรหรือหุ้นส่วนในการค้านั่นเองค่ะ